อนนี้เราอยู่ที่โรงแรมฮอปอินบนซอยสายใจ1อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กำลังจะนั่งแท็กซี่จากโรงแรมฮอปอินตรงนี้นะคะไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะเดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะคะระหว่างทางที่นั่งรถแท็กซี่ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยบรรยากาศและถนนหนทางเป็นยังไงกันบ้างตามพวกเราไป
นั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมฮอปอินที่ซอยสายใจหนึ่งนะคะมาถึงทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพแล้วค่ะฝั่งโน้นเป็นทางเดินขึ้นนะคะส่วนฝั่งนี้เป็นสถานีรถรางเพื่อขึ้นไปที่พระธาตุดอยสุเทพค่ะ